ค่ะวันนี้เราอยู่ที่สวนลุงดิบนะคะ ที่ตำบลเนินมะปรางอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ซึ่งอ่าปลูกทุเรียนอายุประมาณ2 ปีกว่านะคะ2 ปีกว่าแล้วก็ยินดีที่จะให้เราเป็นที่ปรึกษานะคะยินดีให้ทีมของเวอร์แพนของเรานะคะดูแลนะคะตอนนี้เรามาชมสวนเบื้องต้นก่อนว่าจริงๆแล้วสภาพสวนเป็นอย่างไรบ้างอายุ2 ปีกว่านะคะสวนนี้เป็นสวนทุเรียนซึ่งอยู่ใกล้ๆกับสวนมะม่วงนะคะตอนนี้ทีมงานเรากำลังลงพื้นที่แล้วก็เช็คปัญหานะคะดูว่าต้นเป็นอะไรบ้างตอนนี้มีช่างใบเหลืองนะคะแล้วก็ไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาติดตามความคืบหน้ากันนะคะช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมชุดคู่หูไคโตซาน